ทำไมใบชาที่ดูบอบบางถึงมีค่ามากจนเคยเป็นฉนวนของสงครามถ้าทองคำคือสกุลเงินของโลกในยุคหนึ่งชาก็เคยเป็นทองคำสีเขียวที่ทำให้จักรวรรดิใหญ่ต้องพังพินาศมาแล้วเพราะมันคืออาวุธและฉนวนสงครามที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาลเราต้องย้อนกลับไป 2,737 ปีก่อนคริสตกาลในแผ่นดินจีนโบราณกับตำนานของจักรพรรดิซุนหนงท่านเป็นนักสมุนไพรตัวยงตำนานบอกว่าท้องท่านโปร่งใสเพื่อให้เห็นว่าสมุนไพรไปทำอะไรกับอวัยวะบ้าง ท่านจึงอุทิศตนด้วยการชิมพืชทุกชนิดเพื่อคัดแยกยาออกจากพิษวันหนึ่งขณะที่ท่านกำลังต้มน้ำร้อนอยู่ใต้ต้นไม้ป่ามีใบไม้ลึกลับปลิวลงในหม้อน้ำเริ่มเปลี่ยนเป็นสีทองอมเขียวท่านลองจิบดูแล้วก็พบว่ามันล้างพิษในลำไส้ที่ท่านสะสมมาทั้งวันจนสะอาดท่านจึงเรียกมันว่าฉาซึ่งแปลว่าการตรวจสอบหรือชะล้างแต่นั่นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นค่ะและที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ก็จุดกำเนิดจริงๆมันอยู่แถวบ้านเรานี่เองค่ะ แถวเชียงรายเชียงใหม่ลากยาวไปถึงพม่าและยูนานต้นชาป่าสมัยนั้นไม่ใช่พุ่มเตี้ยๆแต่มันสูงเท่าตึก 4-5 ชั้นคนโบราณต้องปีนขึ้นไปเก็บใบที่ยอดต้นเพื่อเอามาเคี้ยวสดๆแค่จินตนาการก็ขมปีละค่ะแต่มันช่วยให้พวกเขาตื่นตัวเวลาออกล่าสัตว์เรายังเห็นร่องรอยนี้ได้จากวัฒนธรรมการกินเมี่ยงของชาวล้านนาในบ้านเราที่นำใบชามานึ่งและหมักเพื่อเคี้ยวเป็นมรดกจากยุคดึกดำบรรพ์ที่ยังมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ พอเข้าสู่สมัยราชวงศ์ถังและซ่งคนยุคนั้นมองว่าชาคือโอสถสวรรค์พระนิกายเซนค้นพบว่าชาช่วยให้พวกท่านนั่งสมาธิได้นานโดยไม่หลับจนมีตำนานหลอนๆว่าพระโพธิธรรมหรือตักมอตัดเปลือกตาตัวเองทิ้งเพราะโมโหที่ตัวเองแอบหลับและเปลือกตานั้นก็งอกออกมาเป็นต้นชานี่คือการเปรียบเปรยถึงพลังของคาเฟอีนในยุคที่ยังไม่มีใครรู้จักวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะจีนยุคนั้นเริ่มประณีตขึ้นพวกเขาไม่ได้ต้มใบชาทั้งใบเหมือนเก่า แต่ใช้ก้านบดเป็นผงละเอียดแล้วตีด้วยไม้ไผ่ให้เป็นฟอง ซึ่งต่อมาพระญี่ปุ่นก็ได้นำวิธีนี้กลับไปพัฒนาจนกลายเป็นมัทฉะและพิธีชงชาอันประณีตที่มองว่าการดื่มชาคือการฝึกฝนจิตวิญญาณเรื่องราวความวุ่นวายทั้งหมดนี้มันเริ่มขึ้นช้าๆในศตวรรษที่ 17ตอนนั้นชาเดินทางจากจีนไปถึงอังกฤษในฐานะของฟุ่มเฟือยที่มีแต่กษัตริย์และขุนนางเท่านั้นที่จิบได้แต่พอเข้าสู่ศตวรรษที่ 18ชากลายเป็นพายุที่พัดถล่มสังคมอังกฤษ ชากลายเป็นยาเสพติดทางวัฒนธรรมเหมือนคนยุคนี้ที่ต้องมีชานมไข่มุกในมือตลอดเวลาคนอังกฤษเสพติดชาจนถึงขั้นที่ว่าถ้าไม่ได้ดื่มชาชีวิตก็อยู่ไม่ได้และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความหายนะ อังกฤษสั่งนำเข้าชาจากจีนเพิ่มขึ้นเป็นล้านปอนด์จนเกิดวิกฤตที่ไม่มีใครคาดคิดนั่นคือเงินแท่งของประเทศอังกฤษกำลังไหลออกไปอยู่ที่จีนจนเกือบหมดคลังพวกเขาเลยหันไปรีดไถภาษีจากเมืองขึ้นอย่างอเมริกาเล่าว่าคนอเมริกันสมัยนั้นก็รักการดื่มชาเหมือนคนอังกฤษแต่จู่ๆอังกฤษก็สั่งว่าพวกคุณห้ามซื้อจากที่อื่นนะต้องซื้อจากบริษัทอังกฤษเท่านั้นและต้องจ่ายภาษีเพิ่มด้วยอยู่มาคืนนึงกลุ่มประท้วงที่ชื่อว่า Son of Liberty ก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปพวกเขาปลอมตัวเป็นอินเดียแดนแอบขึ้นเรือทุบหีบชา342หีบแล้วโยนลงทะเลจนน้ำกลายเป็นสีชาไปทั้งอ่าวเหตุการณ์นี้ทำให้คนอเมริกันมองว่าการดื่มชาคือการทรยศพวกเขาเลยหันไปดื่มกาแฟแทนและนำไปสู่สงครามเพื่อประกาศเอกราชเป็นประเทศสหรัฐอเมริกาในที่สุดเมื่อเสียอเมริกาไปอังกฤษก็กำลังจะถังแตกอังกฤษเลยคิดแผนสุดโฉดขึ้นมาในเมื่อเราไม่มีเงินไปซื้อชางั้นเราก็ต้องทำให้คนจีนติดยาเพื่อให้เขาเอาเงินกลับมาให้เราสิอังกฤษเริ่มปลูกฝิ่นในอินเดียและแอบลักลอบขนเข้าไปมอมเมาคนจีนแทนบรรยากาศสมัยนั้นหดหู่คนจีนผอมแห้งนอนเฝ้าลงฝิ่นไม่ทำงานทำการจนเศรษฐกิจจีนพังพินาศฮ่องเต้เลยสั่งให้ขุนนางชื่อหลินเจิ้อสวีไปทำลายฝิ่นทิ้งและตำหนิว่าเป็นการทำลายทั้งสองชาติพอจีนลุกขึ้นสู้ด้วยการเผาฝิ่นทิ้งอังกฤษกลับใช้กำลังทหารเข้าข่มขู่สงครามฝิ่นครั้งที่1จึงปะทุขึ้นในปี 1839จีนที่ยังใช้เรือไม้และปืนโบราณไม่มีทางสู้เรือรบเหล็กพลังไอน้ำของอังกฤษได้เลยสงครามฝิ่นจึงจบลงที่คนจีนตายมากมายจีนต้องยอมก้มหัวเซ็นสนธิสัญญานันกิงที่ไม่เป็นธรรมถูกบังคับเปิดท่าเรือ5แห่งยกฮ่องกงให้อังกฤษจ่ายค่าชดเชยและทำให้การค้าฝิ่นถูกกฎหมายแม้จะชนะสงครามแต่อังกฤษก็ยังปลูกชาเองได้ไม่สำเร็จความลับยังคงอยู่ในมือพี่จีนบริษัท East India Company จึงจ้างนักพฤกษศาสตร์ชาวสกอตแลนด์โรเบิร์ตฟอร์จูนปลอมตัวเข้าไปเพื่อขโมยความลับเขาปลอมตัวเป็นพ่อค้าชาวจีนสวมเสื้อผ้าผมเปียปลอมและใช้ล่ามเพื่อเข้าถึงแหล่งปลูกชาเขียวชั้นดีอย่างอูยี่ซานฟอร์จูนใช้วิธีพิเศษเพื่อขนส่งเมล็ด 17,000 เมล็ดและต้นกล้า 2,000 ต้นรวมถึงคนงานจีน8คนไปอัดสามอินเดียแต่ต้นชาจีนที่ขนไปนั้นแทบจะปลูกไม่ขึ้นในอินเดียที่ร้อนระอุทางรอดเดียวของอังกฤษในตอนนั้นคือ
การนำเอาเมล็ดพันธุ์จีนที่เหลือรอดไปผสมข้ามสายพันธุ์กระชาป่าอัสสัมของท้องถิ่นอินเดียจนเกิดเป็นชาลูกครึ่งที่มีความอึดทนแดดทนฝนแบบอินเดียแต่ให้กลิ่นหอมละมุนแบบจีนนี่แหละอาวุธที่แท้จริงที่ทำให้อังกฤษชนะจีนในสงครามการค้าเพราะพวกเขาสามารถผลิตชาปริมาณมหาศาลได้ในต้นทุนที่ต่ำกว่าแถมรสชาติยังถูกปากคนยุโรปมากกว่าเดิมด้วยมันไม่ใช่แค่การจารกรรมแต่มันคือการปฏิวัติพันธุกรรมพืชครั้งแรกๆของโลกเลยทีเดียวมาถึงเรื่องใกล้ตัวของเรากันทำไมชาต้องมีสีส้มด้วยล่ะและทำไมรสชาติถึงเข้มข้นขนาดนั้นความจริงมันมีจุดกำเนิดมาจากความประหยัดค่ะในอดีตใบชาเกรดดีมีราคาแพงพ่อค้าแม่ค้าเลยต้องหาวิธีลดต้นทุนด้วยการเอากากชาที่ชงแล้วมาต้มซ้ำจนรสและสีจืดจางพวกเขาเลยปิ๊งไอเดียใส่เครื่องเทศอย่างป่วยกั๊กเมล็ดกระวานหรือแม้แต่ดอกส้มเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมและสีสันให้กลับมาดูเข้มข้นน่าดื่มสีส้มแปรดที่เราเห็นมันเลยกลายเป็นเอกลักษณ์มีการเติมสีผสมอาหารลงไปเพื่อให้คนจำแบรนด์ได้ง่ายแล้วเมื่อมาเจอกับนมข้นหวานและน้ำแข็งตามสไตล์ประเทศที่ร้อนเหมือนซ้อมตกนรกอย่างบ้านเราชาไทยก็กลายเป็นเครื่องดื่มที่มีรสชาติเข้มข้นไม่เหมือนใครกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่คนทั่วโลกยกย่องให้เป็นหนึ่งในเครื่องดื่มที่ดีที่สุดในปัจจุบันจากใบไม้ป่าที่จักรพรรดิสนหนงค้นพบเมื่อ 5,000 ปีก่อนสู่เครื่องดื่มที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านสงครามและการจารกรรมทุกจิบที่คุณดื่มวันนี้คือรสชาติของประวัติศาสตร์โลกที่ส่งต่อกันมาไม่รู้จบแล้วคุณล่ะคะชอบดื่มชาอะไรที่สุดคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยและถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Midnight Library แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปขอบคุณค่ะ